สวัสดีครับและวันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับผมสั่งเป็นใน Shopee นะครับโทรศัพท์มือถือในราคา 3,500 บาทนี่เมื่อกี้เพิ่งมาส่งเลยเป็นร้านอิเล็กทรอนิกส์ของ Shopee Pay นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นอะไรหูฟัง Gift Box แล้วก็สุดท้ายมือถือของเรานี่เป็นหูฟัง T450 นี่เป็นไงหน้าตาดีด้วยนะของ Harman ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ JBL รับประกัน 3 เดือนด้วยห่อดีนะเนี่ยหูฟังนะครับ JBL ครับดูความสวยงามมีปุ่มปรับเสียงมาให้ด้วยตรงนี้หมุนได้นะครับหมุนได้รอบทิศทางเลยหมุนข้างได้ด้วยแล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงเป็นไงปึ๊บโอเคเราสามารถขยับขึ้นลงนี้ได้นะฮะพอร์ตตรงนี้แล้วต่อเข้ากับตัวมือถือ Android ได้นะครับเอามาดูว่ามันจะเป็นเหมือนในนั้นหรือเปล่าด้านแพ็กเกจแพ็กกิ้งแพ็กอะไรต่างๆนะก็ทำมาดีตรงนี้ก็หนาเหมือนกันนะโอเคแล้วก็จะมีเป็นยางครับกันน้ำกระชอกออกฮะแล้วก็เป็นสายครับสำหรับคล้องแก้วแข็งแรงนะครับใช้ได้ครับเป็นเหมือนพลาสติกแข็งนะครับแต่ไม่ทราบว่าผสมกับอะไรหรือเปล่าเขาคือและนี่ก็คือโทรศัพท์ที่เราสั่งมานะครับไม่ใช่แล้วมันคือเปิดออกมากดลงไปปึ๊บนี่แล้วก็เด้งขึ้นมาปั๊บนี่ก็จะเป็นช้อนซ่อมนี่เหมือนเราแบบว่ากินมาม่าเลยนะกินแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก้อนเล็กๆเอาออกมาได้นี่ปึ๊บต่อกันได้ด้วยนี่คุณดูสิเป็นไงเล็กๆแค่นี้แล้วก็พกพาสะดวกมีเซตนี้มีทั้งแก้วตะเกียบช้อนซ่อมมันแบบเพอร์เฟกต์มากชิ้นหลักของเราที่เรารอคอยมันแสนนะนี่ครับร้านนี้ขายโดย Shopee นะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์ของ Shopee อยู่โอเคปึ๊บนี่นะครับโอเคนี่เป็นกล่องสีส้ม Tecno Spark 7T หรือว่า Tecno Spark 7T ทีเดียวไม่พอต้อง 7T เลยนะคิดดีๆไม่ได้เลยดูด้านนอกก่อนนะครับด้านนอกก็จะเขียนว่าแบตเตอรี่ 6,000 ครับสามารถสแตนด์บายเครื่องได้เป็นเดือนเลยนะแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ใครจะไม่เล่นโทรศัพท์เลยว่าแบบทิ้งไม่เฉยๆแล้วก็กล้องมี AI Dual Camera นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะครับผมสำหรับยี่ห้อนี้ตอนสั่งมาผมก็ไม่ค่อยมั่นใจถามเพื่อนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยยี่ห้อนี้แบบว่าจะกล้าใช้ไหมแต่ว่าผมไปศึกษาข้อมูลมาแล้วครับว่าจริงๆแล้วยี่ห้อนี้เขายอดนิยมมากเลยในทวีปแอฟริกาคนแอฟริกาใช้กันเยอะเพราะฉะนั้นแพ็กเกจเนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะตีตลาดทางแอฟริกาโดยตรงเลยเพราะว่าสีสันมันค่อนข้างไปทางคนผิวสีแบบใช้แล้วจะเหมาะมากผมอาจจะเหมาะก็ได้เปิดออกมาไม่น่าเชื่อเลยว่ากลิ่นนี่แบบใหม่สุดๆนี่ครับด้านหน้าครับกล่องแล้วก็จะมีแบบว่าเหมือนรอยยับเล็กน้อยตรงนี้แต่ว่าโดยรวมแล้วยังดูใหม่เอี่ยมอยู่เลยยังมีกลิ่นใหม่มากกลิ่นโรงงานชัดๆแล้ว Tecno Spark นะครับจะเป็นรุ่นงบประหยัดนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นน่าจะเป็น EMI ครับเป็น EMI ของเครื่อง
ตัวเครื่องนะครับก็โอเคค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นกล้อง AI Camera นะครับมี2เลนส์ด้วยกันก็จะมีเลนส์ AI แล้วก็เป็นเลนส์ที่48ยี่ห้อเทคโนนะครับจริงๆแล้วมาจากประเทศจีนนะครับเปิดในกล่องนะครับก็จะมีบัตรรับประกันครับเป็นบัตรรับประกันอันนี้เป็นเคสครับเคสของเทคโนนะครับที่เขาแถมมาใสๆแต่เป็นเคสแข็งนะครับประกันครับประกันของเทคโนนะครับก็จะอยู่ที่12+1 13 เดือนนั่นเองนี่นะครับก็จะเป็นคู่มือผู้ใช้นะครับต่อมานะครับก็จะมีหัวชาร์จนะครับสาย USB ที่ให้มาครับก็จะเป็นสาย Micro USB ครับตรงนี้ยังไม่รองรับในการใช้สายแบบ Type C ด้านนี้นะครับก็จะเป็นหูฟังครับสายก็ไม่ได้บางแล้วก็ไม่ได้หนาเกินไปต่อมาครับก็เป็นเข็มไว้จิ้มเพื่อเปลี่ยนซิมนะครับผมหมดแล้วครับสำหรับกล่องภายในครับเดี๋ยวเราจะลองมาเปิดตัวเครื่องกันเลยนี่ครับเปิดออกมาสำหรับตรงนี้นะครับหน้าจอก็จะมีแบบรอยนิ้วมือติดบ้างเล็กน้อยเพราะว่าด้วยความที่ทางโรงงานเขาติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับนี่ครับเราเรียกภาษาแล้วนะครับระบบปฏิบัติการครับเป็น HIOS นะครับเกือบจะเหมือน iOS ของทาง iPhone เลยนะครับและตอนนี้ครับสำหรับการรีวิวทั้งหมดก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกัน